สุดราชาแห่งเทพทั้งหลายใครไม่อวยผมอวยตัวดาเมจสุด OP เทียร์ระดับสูงสุดและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครระดับ EX สายเวทตัวใหม่สุดราชาแห่งเทพทั้งหลายสำหรับตัวละครนี้ยกให้เป็นตัวดาเมจที่สามารถแบกทีมได้แบบเน้นๆมีดาเมจที่แรงและมีในส่วนของ CC ที่ค่อนข้างหนานั่นเองสำหรับตัวละครมันเนี่ยผมยกให้เลยนะครับว่าเป็นตัวที่ครบครันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดาเมจนะครับสุด OP และก็จะเป็นในเรื่องของ CC ที่มีหนาแน่นมากๆตัวละครเนี้ยผมอยากจะยกมาแนะนำซึ่งมันเป็นตัวละครเพียงหนึ่งเดียวที่ผมเนี่ยได้ดูทุกสกิลระดับตัว EX มาแล้วเทใจเนี่ยไปให้น้องจากที่เราจะรอตัวอื่นๆเนี่ยในระดับส่วนตัวผมเองผมยังอยากได้น้องแบบขั้นสุดเลยนะสกิลเบื้องต้นนะครับมันโกงทุกสกิลต้องบอกไว้แบบนี้อันนี้ไม่ได้อวยแต่พูดจากใจจริงๆ สำหรับในส่วนของสกิลความสามารถพิเศษเนี่ยเมื่อซุดปรากฏตัวยูนิตที่ได้รับผลกระทบจากไฟช็อตนะครับแต่ละสแต็กของไฟช็อตเนี่ยจะลดพลังป้องกันกายภาพเวทมนต์เป้าหมายลง 3.7% สามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ย10 ชั้นและจะได้รับบัฟประเภทพรเนี่ยแบบสุ่ม1สแต็กนั่นเองนะครับในตรงนี้หมายความว่าถ้าเรายิ่งอัพดาวในเปอร์เซ็นต์การลดพลังป้องกันทุกอย่างเนี่ยลง 3.7% มันจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าเรานับเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 3% มันก็อยู่ที่การลดป้องกันเนี่ยทั้งหมดลงเนี่ย30%แล้วแต่มันนั้นได้มากกว่านั้นยิ่งเราอัพดาวได้ขึ้นเรื่อยๆมันก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองตรงนี้นะครับก็เลยจะเป็นตัวลดพลังป้องกันของฝั่งศัตรูเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยแต่เราจะต้องติดสถานะไฟช็อตให้มันก่อนถ้าถามว่ามันเป็นตัวธาตุแสงกับธาตุไฟเนี่ยมันจะต้องเอาไปเล่นธาตุไฟให้ติดสถานะเอลิเมนต์หรือเปล่าไม่เกี่ยวกันนะครับตัวมันสามารถสร้างในส่วนของสถานะไฟช็อตได้ด้วยตัวมันเองดังนั้นถึงเราจะไม่เล่นเอลิเมนต์หรือไฟเนี่ยมันก็สามารถสร้างสถานะไฟช็อตได้และถ้าเราเอาไปเล่นกับสถานะเอลิเมนต์อย่างพวกการเกิดไฟเกิดน้ำแข็งแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานะไฟช็อตดังนั้นมันนับรวมกันไม่ได้พลังป้องกันไม่ลดไม่สแต็กนั่นเองคุณผู้ชมตัวมันเองนะครับเลยเล่นแบบโดดๆเดี่ยวๆได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวสร้างไฟสร้างอะไรให้มันก็ตามนั่นเองลดพลังป้องกันเยอะขนาดนี้มันจะไม่เก่งได้ยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมแค่มองสกิลติดตัวลดป้องกันมีเพิ่มบัฟพรให้กับเราเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดแล้วนะแต่ณที่นี้เราเนี่ยครับก็จะต้องไปดูการปลดดาวของมันด้วยและระหว่างที่เรานะครับทำการอัพดาวไปกับมันเนี่ยเมื่อเราถึงเลเวล2ปุ๊บนะครับมันจะมีการมอบขวัญกำลังใจและจิตวิญญาณนักสู้เนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้เลยทันทีนะครับบอกเลยว่าของดีคุณผู้ชมและเมื่อเราปลดดาวไปจนถึงเลเวล3ได้แล้วนะครับเมื่อเราสร้างความเสียหายหากเป้าหมายมีสถานะไฟช็อตมากกว่า3สแต็กจะสุ่มใช้ดีบัฟตามคุณสมบัติเนี่ย3อย่างให้กับเป้าหมายเลยนั่นเองนะครับและเมื่อเราปลดดาวถึงเลเวล4ได้แล้วเมื่อสร้างความเสียหายจะเพิกเฉยต่อป้องกันเวทมนต์ของสปาร์คของเป้าหมายเนี่ย5%นะครับเอฟเฟกนี้สามารถเพิกเฉยป้องกันได้สูงสุดนะครับ 60% ของค่าป้องกันขีดจำกัดที่สุดจะทำได้นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นตัวเจาะเกาะไอตัวข้างบนกับตัวข้างล่างไม่เหมือนกันนะครับตัวข้างบนเนี่ยมันเป็นการสะสมสถานะไฟช็อตเนี่ยไว้ที่ฝั่งตรงข้ามและฝั่งตรงข้ามมีสถานะไฟช็อตมันจะมีการลดในส่วนของค่าป้องกันทุกอย่างลงเนี่ย3.7% นะครับของแต่ละสแต็กสามารถสะสมได้10ส่วนสถานะเลเวล4ของการปลดดาวเนี่ยไอตัวนี้จะเป็นตัวสะสมนะครับในส่วนของการเจาะเกาะของตัวซุดเนี่ยนั่นเองนะครับหมายความว่ามีการลดเกาะแล้วตัวเองก็มีการบูสต์เจาะเกาะได้ถึง 60% นะครับมันเจาะแบบเน้นๆแน่นอนคุณผู้ชมและเมื่อเราปลดดาวไปจนถึงเลเวล5ได้แล้วนะครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย 10% และเพิ่มความเร็วในการใช้สกิลนะครับ10 หน่วยนั่นเองคุณผู้ชมเมื่อเราทำถึงเลเวล7เนี่ย
จะมีพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากให้ดาเมจมันแรงแบบล้นๆเราต้องทำ7ดาวแต่ว่าถ้าเอาแบบตามสกิลหลักๆเนี่ยที่เราใช้ได้ดีที่สุดนั้นก็คือในส่วนของสกิลตอนเวล4นั่นเองนะคุณผู้ชมเวล4ก็จะอยู่ที่ช่วง1ดาวแดงนะครับในตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้สกิลหลักๆมันได้ครบแล้วนั่นเองแต่ถ้าจะเอาให้สุดตัวดาเมจทั้งทีเนี่ยมันจะต้องทำให้เป็นดาวลุ้งไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะและในส่วนของสกิลอัลติเมทของมันเนี่ยเลือกพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่ปล่อยสายฟ้าสร้างความเสียหายเวทมนต์ 1,470% ของพลังโจมตีของคุณแก่ศัตรูตัวที่อยู่ในพื้นที่นั้นเมื่อคุณมีทั้งขวัญกำลังใจและจิตวิญญาณนักสู้คุณจะเข้าสู่สถานะความสง่างามในสถานะความสง่างามเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็น2เท่าและทำให้ติดสถานะอัมพาตนะครับเพิ่มอีก2วินาทีคุณจะออกจากสถานะสง่างามหลังจากงานเลี้ยงสายฟ้าเนี่ยสิ้นสุดลงนั่นเองนะคุณผู้ชมและสกิลความสามารถพิเศษเมื่อปล่อยสายฟ้าทรงพลังใส่เป้าหมายปัจจุบันซึ่งจะกระเด้ง5ครั้งเมื่อกระทบเป้าหมายโดยให้ความสำคัญกับพูดผีการกระเด้งแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายเวทมนต์2ครั้งเท่ากับ 120% ของพลังโจมตีของผู้ไล่และความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 10% ทุกครั้งที่กระเด้งสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น2เท่าหากเป้าหมายอยู่ในสถานะเป็นอัมพาตนั่นเองนะคุณผู้ชมและสกิลทักษะลับสร้างเมฆฝนฟ้าคะนองที่ติดตามเป้าหมายศัตรูแบบสุ่มโดยให้ความสำคัญกับศัตรูประเภทวิญญาณเมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะอยู่คงเป็นระยะเวลา8วิสร้างความเสียหายเท่ากับเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ 200% ของพลังโจมตีของผู้ใช้ทุกๆ 0.5 วิแก่เป้าหมายที่ถูกติดตามการโจมตีแบบคริติคอลของฟ้าคะนองมีโอกาส 30% ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยเป็นอัมพาตนะครับเป็นระยะเวลา 1.5 วิและเมื่อใดก็ตามที่วิญญาณพันธมิตรอยู่ในสถานะได้รับบัฟเบสซิ่งให้ลดคูลดาวน์ของสกิลนี้ลงนะครับ2 วินาทีนั่นเองนะคุณผู้ชมและสกิลสุดท้ายเพิ่มพลังโจมตีตนเองเนี่ย 25% ระหว่างการต่อสู้ทุกๆ 10 สแต็กของไฟช็อตที่ใช้พลังโจมตีของตนเองจะเพิ่มขึ้น 10% สูงสุดไม่เกิน 400% ของพลังโจมตีเพิ่มเติมเมื่อสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีพื้นฐานหรือสกิลใช้งานมีโอกาส 30% ที่จะสร้างสถานะไฟช็อตนั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะสกิลมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลองนั่งนับคอมโบให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมตัวมันถึงเก่งมาก1เลยดาเมจของมันนั้นเวอร์มากๆตรงที่ว่าสกิลสุดท้ายตัวนี้เนี่ยมันมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ 25% เบื้องต้นถ้ายังไม่ได้อัพดาวแต่ถ้าอัพดาวไปแล้วมันจะได้พลังโจมตีที่มากขึ้นกว่า 25% แน่นอนและในทุกๆสแต็กของไฟช็อตที่เราสร้างไปเนี่ยมันจะมีการบวกในส่วนของโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 1% เพราะว่า10สแต็กเนี่ยมันเท่ากับโจมตีเพิ่ม 10% นั่นเองคุณผู้ชมและในตัวของมันเองเนี่ยทุกสกิลที่มันปล่อยไปไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือจะเป็นสกิลนะครับมันจะมีโอกาสที่จะทำให้ติดสถานะไฟช็อตเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด 30% แล้วมันเป็นสกิลที่แบบหมู่เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนั่นเองมันทำให้ตัวมันนั้นเก็บสถานะไฟช็อตเนี่ยได้แบบสบายนะครับจะไม่นับรวมกับสถานะเอลิเมนต์ที่เป็นไฟเป็นอะไรแบบนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับตัวมันสามารถเก็บได้เฉพาะสถานะไฟช็อตเท่านั้นสถานะไฟช็อตเนี่ยมันมีแค่การเก็บสแต็กอย่างเดียวไม่พอมันยังมีในส่วนของการทำให้ศัตรูเนี่ยมีการลดต้านคริหรือว่าลดต้านดาเมจคริลงได้ด้วยนะครับมีการสร้างดาเมจแบบระเบิดได้ด้วยดังนั้นมันมีครบครันจริงๆนะสำหรับในส่วนตรงนี้เนาะสามารถเพิ่มโจมตีเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 400%โห 400% นี่มันเวอร์เกินไปนะครับถ้าจะให้นับจริงๆก็อย่างเช่นการตีบอสอะไรแบบเนี้ยถ้ายืนเก็บจริงๆอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเก็บง่ายแค่ไหนแต่มันเกิน100เนี่ยไม่ยากสำหรับตัวละครมันนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าในเรื่องการ PVP เนี่ยทุกสกิลมันโดนหมู่อยู่แล้วพอมันโดนหมู่หรือวงกว้างเข้าไปเนี่ยในทุกๆการโจมตีมันมีโอกาสหมดนะครับที่จะมีการติด 30% แล้วติดไฟช็อตทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนสถานะแถมตัวเรายังบัฟโจมตีขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองเนาะ
ดังนั้นดาเมจมันนะล้นเวอร์แน่ๆคุณผู้ชมและเพิ่มเติมกับสกิลติดตัวความสามารถของมันเนี่ยที่มีการลดในส่วนของพลังป้องกันนะครับของเป้าหมายลงเนี่ยสแต็กละ 3.7 ด้วยและสามารถสะสมเนี่ยได้สูงสุดนะครับอยู่ที่10สแต็กนั่นหมายความว่าในส่วนของการโดนลดพวกป้องกันลงไปเนี่ยจะอยู่ที่30%เนี่ยคือขั้นต่ำนะครับในจริงๆตอนเริ่มต้นตอนที่ยังไม่อัพเนี่ยมันก็ได้ 3.7 แล้วนั่นหมายความว่ามันจะได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 40% แล้วในการลดค่าป้องกันของฝั่งตรงข้ามในเบื้องต้นแต่ถ้าเราอัพดาวมันจะได้มากกว่านั้นและไม่พอนะครับยังมีในส่วนของการปลดดาวถ้าถึง1ดาวแดงได้เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถที่จะสมทบในส่วนของการเจาะเกาะซึ่งไอเจาะเกาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเจาะเกาะที่เราไม่ต้องมาหาเพิ่มเข้าใจไหมเราสามารถที่จะบูตด้วยจากตัวสกิลมันเองได้นะครับเพราะว่าในส่วนของการเจาะเกาะเวทมนต์นะครับมันเป็นเจาะเกาะเวทมนต์นะสำหรับไอ้เจ้าตรงนี้คุณผู้ชมในสกิลตอนที่เราปลดเลเวล4ไปแล้วเนี่ยมันไม่ต้องอะไรเลยนะครับก็คือว่าในส่วนของเมื่อเราสร้างความเสียหายเนี่ยจะเพิกเฉยค่าป้องกันเวทมนต์นะครับของแต่ละสเต็กของไฟช็อตก็คือแบบสถานะไฟช็อตเหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้เจาะได้ 5% ทุกๆ1สเต็กนั่นหมายความว่าถ้าเราสะสมไว้สเต็กเยอะๆเนี่ยมันก็จะสามารถซ้อนทับได้สเต็กละ 5% เนี่ย2สเต็กก็ 10% นะครับมันสามารถที่จะสแต็กได้ยันถึง 60% ยิ่งสแต็กเยอะก็จะยิ่งตีเจาะเกาะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆฝั่งตรงข้ามโดนลดเกาะอยู่แล้วและก็ยังโดนเจาะเกาะเพิ่มไปอีกนั่นหมายความว่าเกาะไม่เหลือนะครับเจาะกันแบบเน้นๆเลยทีเดียวนั่นเองคุณผู้ชมเห็นปะ2สกิลนี้เนี่ยมันบวกความสามารถที่คอมโบกันนะครับบอกง่ายๆเลยอันนี้เพิ่มพลังโจมตีแบบล้นๆอันนี้จะเป็นการเจาะเกาะแบบเน้นๆนะฮะและในส่วนของสกิลอัลติเมทเนี่ยมันเป็นวงกว้างด้วยมันสามารถที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนดาเมจนะครับแบบวงกว้างทำให้เราได้รับสถานะไฟช็อตเนี่ยที่เก็บสแต็กค่อนข้างง่ายและฝั่งตรงข้ามก็จะโดนไฟช็อตด้วยแถมยังมีการทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นอัมพาตจากการโดนสถานะไฟช็อตได้ด้วยนะครับไม่สามารถลงมือได้เป็นระยะเวลา2วินาทีนั่นเองนะครับป่วนไหมคือแบบมีดาเมจแถมป่วนด้วยนะคือแทบจะทุกสกิลของมันอะโดดเด่นหมดเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบเก่งมากและเก่งโคตรๆอะมี CC มีดาเมจที่หนาแน่นดังนั้นผมคิดเลยว่าตัวน้องเนี่ยเก่งมากใจผมตอนแรกอยู่ที่อาร์ทิมิสใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับใจผมเนี่ยมาอยู่ที่น้องตัวสุดแบบที่เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้ในเซิร์ฟเวอร์นอกผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเอามาพร้อมกิจกรรมมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะว่าตัวละครซุดเนี่ยมันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วนะครับมันเข้าเลยทั้งที่ในการประกาศกิจกรรมเนี่ยที่มันจะมีมาพร้อมสกินน่ะมันแนบไว้ในตอนนั้นแต่มันมาก่อนได้หมายความว่าของเราอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะมาอีกนานเหมือนกันนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่อยากได้อ่ะถ้ามันมาจริงๆเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมอะน่าจะเทน้องอาร์ทิมิสแล้วมาเล่นในส่วนของตัวซุดแบบแน่นอนเลยเพราะว่าถ้ามองในเรื่องการตีบอสก็โกงเหมือนกันนะดูแล้วผมรู้ว่ามันต้องเก่งแบบโคตรๆนะครับ CC ก็มีดาเมจก็หนาแน่นสกิลก็คูลดาวน์ไวด้วยนะครับสายเล่งสกิลเลยคุณผู้ชมเน้นเก็บสแต็กไฟช็อตอะไรแบบเนี้ยบอกเลยนะครับว่าเถื่อนมากๆอะผมยอมเติมเลยมาถ้ามานะผมยอมเติมให้น้องเลยแบบว่าตั๋วมิดอะยอมผมไม่เคยเติมเลยนะดีๆผมอะเติมมาแค่ 2,000 นะครับต้นๆเองทีเนี้ยถ้าเติมแพ็กตั๋วมิดนี่มันจะเพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยเด้อ 1,000 กว่าบาทอะคุณผู้ชมอะคือแบบอยากได้นะครับถ้ามันมาจริงนะคุณผู้ชมผมมองว่ามันจบว่ะตัวเนี้ยมันจบเลยอะตัวมันไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลยนะครับก็แค่มีทีมยืนให้นิดนึงแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการเอง CC แล้วก็มีปั่นป่วนให้ช่วยด้วยแถมเรายังมีดาเมจที่แรงนะครับแค่ปั้นตัวน้องให้แน่นก็พออะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นตัวมันจะเป็นประมาณนี้เลยอย่ามองข้ามผมมองสกิลแล้วไม่โคตรเก่งอะใครจะบอกว่าเฉยๆผมกล้าเถียงขาดใจว่าเนี่ยไม่เฉยนะทุกอย่าง OP ไปหมดอะมองแล้วสมบูรณ์แบบมากสำหรับตัวละครสุดนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรไปมากก็แค่อยากเอาสกิลสุดเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ